สวัสดีค่ะชื่อหัสยาสกุลนามอเนกนะคะทำธุรกิจเกี่ยวกับครีมออร์แกนิกนะคะชื่อแบรนด์อ l ลโกออร์แกนิกนะคะความรู้สึกที่เข้ามาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะคะก็คือรู้สึกว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมากเลยนะคะสำหรับผู้ประกอบการที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับด้านสกินแคร์หรือเครื่องสำอางนะคะเนื่องจากว่าทางคุณแบงค์วิทยากรนะคะสามารถแบบถ่ายทอดได้อย่างลึกซึ้งและเข้าใจเป็นหลักสูตรที่เคยอบรมมาแต่ว่าไม่เคยได้ความรู้ในเรื่องแบบนี้ละเอียดมากๆนะคะแล้วก็ความคาดหวังที่อยากจะให้ทางผู้จัดนะคะก็คืออยากจะได้รับการสนับสนุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะในเรื่องการวิจัยพัฒนานวัตกรรมในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยค่ะสุดท้ายนะคะขอขอบคุณทางสสวแล้วก็ธัญบุรีมากๆค่ะที่ให้การสนับสนุนจัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้นะคะขอบคุณค่ะ